สวัสดีครับพี่Channel ครับตามปกคลิปเลยนะครับตอนนี้ ATK F1 V3 Ultimate Plus อยู่ในมือผมแล้วนะครับตัวนี้ครับมีการอัปเกรดจากตัวเดิมคือเวอร์ชัน V2 หลายเรื่องพอสมควรนะแต่มันจะส่งผลขนาดนั้นไหมหรือว่าคนที่มี V2 อยู่แล้วควรจะต้องเปลี่ยนเป็น V3 ไหมคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ It's all about humanity. ที่อยู่ในมือผมเป็นเวอร์ชั่นสีพิเศษนะครับเรียกว่าสีลิเวอร์ทานแล้วกันนะครับเขาจะเป็นสีฟ้าแล้วก็จะมีโลโก้ของทีมลิเวอร์ทานอยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับซึ่งสีน่าจะมีประมาณ6สีนะครับมีหลายสีเหมือนกันแล้วก็รุ่นจะมีอยู่2รุ่นใหญ่ๆนะครับคือ Ultimate Plus นะครับก็จะใช้เซนเซอร์เป็น Nordic 54 LM20 นะครับกับอีกรุ่นเป็นรุ่น Extreme รุ่นท็อปสุดนะครับก็จะใช้ MCU ตัวประมวลผลที่แรงกว่านะครับคือ 54H20 นะครับแต่ก็จะมีราคาต่างกันพอสมควรนะครับรู้สึกจะต่างกันประมาณ1,000นะครับซึ่งของในกล่องก็เบสิกครับมีเมาส์มีสายเคเบิลนะครับแล้วก็ตัวรับเวอร์ชันลิเวอร์ทานเขาจะเป็นตัวรับสีน้ำเงินนะผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันธรรมดาน่าจะเป็นตัวรับสีเทาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีฟีดเมาส์นะครับฟีดเมาส์เป็นฟีดดอทนะครับแล้วก็จะเป็นกริปเทปซึ่งฟีดเนี่ยเขาจะให้เราเลือกติดนะครับว่าจะติดเป็นฟีดดอทแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นฟีดผืนใหญ่แบบนี้นะครับสำหรับน้ำหนักนะครับ F1 V3 Ultimate นะครับช่างจริงอยู่ที่ราวๆ 40.9 นะครับ 40.9ส่วนตัวนี้ครับ F1 V2 Ultimate นะครับรุ่นก่อนนะครับอยู่ที่ราวๆ 39.6 นะครับก็แตกต่างกันนิดนึงซึ่งน่าจะเป็นเพราะฟีดเมาส์ครับเพราะว่า V3 ครับใช้ฟีดแบบใหญ่นะครับตัวนี้ยังเป็นฟีดเส้นเล็กนะครับก็เพื่อนๆชอบฟีดแบบไหนมากกว่ากันครับแต่ส่วนตัวผมชอบแบบฟีดใหญ่นะมันก็จะมีความควบคุมเมาส์ได้ดีกว่านะครับแล้วเขาก็จะมีฟีดดอทในกล่องด้วยครับใครอยากได้ลื่นๆเร็วๆก็ติดเป็นฟีดดอทก็ได้นะความแตกต่างนอกจากเรื่องของเมาส์ฟีดแล้วคือเรื่องของตำแหน่งเซ็นเซอร์ครับที่เวอร์ชัน V3 จะขยับตำแหน่งเซ็นเซอร์ให้ขึ้นมาด้านหน้าเมาส์นิดนึงนะครับคือเวอร์ชันเก่าเวอร์ชัน V2 เนี่ยตำแหน่งเซ็นเซอร์มันจะอยู่ตรงกลางเมาส์เลยนะครับแต่ V3 นะครับลองดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นชัดอยู่นะมันขยับขึ้นมาข้างหน้าประมาณนึงนะครับทำให้ตำแหน่งเซ็นเซอร์มันจะอยู่ค่อนไปทางด้านหน้าคือตัวเก่าจะอยู่ตรงกลางตัวเมาส์ครับตามทฤษฎีนะครับอันนี้เราคุยในเรื่องของทฤษฎีนะครับยิ่งตำแหน่งเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้าเท่าไหร่นะครับเวลาเราวาดเมาส์เป็นวงกลมนะครับเราจะได้ทิศทางที่มันมากขึ้นนะครับนั่นแปลว่าการเปลี่ยนตำแหน่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำให้หัวเมาส์มันจะมีความไวมากขึ้นครับคนที่แบบเคยใช้ V2 มาก่อนนะครับแล้วพอมาจับตัวนี้แล้วตำแหน่งเซ็นเซอร์มันเปลี่ยนเราจะรู้สึกว่าเมาส์มันไวขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ตามทฤษฎีอีกเช่นกันนะครับยิ่งตำแหน่งเซ็นเซอร์มันมีความค่อนไปด้านหน้าหรือว่าอยู่ใกล้กับปลายนิ้วของเราใกล้กับบริเวณนิ้วที่เรากดมันจะทำให้การวาดเมาส์ของเรามีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของทฤษฎีแต่เล่นจริงสำหรับผมนะจากการที่ได้ไปทดสอบมาผมอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างขนาดนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญและการพูดงี้แล้วกันเพียงแต่ว่ายิ่งตำแหน่งเซนเซอร์อยู่ด้านหน้าเท่าไหร่มันจะทำให้การวาดเมาส์ของเราเป็นธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้นซึ่งอันนี้มันก็ต้องอาศัยการปรับตัวเช่นกันครับแล้วก็อีกเรื่องผมรู้สึกว่าวัสดุเมาส์ฟีดเปลี่ยนคือตัวเก่ามันเป็น PTFE แหละเป็นเทฟลอนแหละนะครับแต่มันจะมีความเป็นกระดาษหน่อยตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นวัสดุพลาสติกมากขึ้นนะพูดง่ายๆคือผมรู้สึกว่ามันจะมีความลื่นมากขึ้นแล้วก็น่าจะมีความทนมากขึ้นเพื่อนๆดูสีมันยังมีความต่างกันเลยผมรู้สึกว่าอันนี้เหมือนกระดาษรู้สึกว่าอันนี้เหมือนพลาสติกมากกว่านะครับแล้วก็รู้สึกว่า V3 น่าจะทนกว่านะสำหรับเรื่องของสเปคครับอันนี้คือหน้าตาของตัวเมาส์นะครับแล้วก็ตัวนี้คือ3955 Master ครับเห็นไหมฮะจะเขียนไปเลยครับเป็น PicArt 3955 Master ครับนี่คือหน้าตาของเซนเซอร์ตัวนี้แล้วก็พระเอกของเมาส์ตัวนี้อยู่ตรงไหนรู้ไหมครับเพื่อนๆจุดดำๆตรงนี้ครับเล็กๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูซึ่งจะมีความแรงกว่า 54L15 นะครับก็จะมีค่าการส่งสัญญาณที่ไวกว่าแต่ก็จะไวไม่เท่าตัว Nordic 54H20 นะครับที่จะอยู่ในรุ่น Extreme Plus นะครับตัวนั้นจะแรงกว่าแต่ก็จะกินแบตมากกว่านะครับตัวนี้จะมีความแรงแล้วก็อาจจะประหยัดพลังงานพอสมควรนะครับก็แน่นอนครับเซนเซอร์ก็มีการอัปเกรดให้เท่ากับพวกรุ่นพี่และตัว X1 ตัว X9 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซนเซอร์รุ่นเดียวกันแล้วแต่ตัวนี้ MCU การประมวลผลจะมีความล้ำกว่าตัวรุ่นพี่นะครับก็จะมีค่า Button Latency ที่ไวกว่าตัวรุ่นพี่นิดหน่อยนะครับแต่สำหรับผมนะรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะคือเราแยกไม่ออกนะครับเรื่องของเซนเซอร์แล้วก็พลิงเรทที่ไปเทสมาก็ปกติดีนะครับไม่ได้มีการหลอนหรือว่าพลิงเรทมีการกระโดดอะไรเรื่องของรูปทรงก็ต้องบอกว่าเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับเป็นเมาส์ไซส์เล็กครับเหมาะกับคนมือเล็กนะครับแต่คนที่มือใหญ่มาจับแบบข้อกริปฟิงเกอร์ทิปผมบอกเลยว่าสนุกมากนะครับส่วนตัวผม
ถ้าเกิดเล่นเมาส์ตัวนี้นะผมจะจับแบบฟิงเกอร์ทิปโคตรสนุกเลยเบามากตัวเมาส์เบามากนะครับยกได้ง่ายแล้วก็มีความคล่องแคล่วสูงครับแล้วก็ด้วยความที่ฟีดผืนใหญ่ขึ้นผมรู้สึกว่าเพิ่มความคอนโทรลได้มากขึ้นตัวเมาส์จะมีความนิ่งมากขึ้นเพราะว่าฟีดมันมีการสัมผัสกับแผ่นรองเมาส์เยอะอะรู้สึกว่ารู้สึกลื่นขึ้นสมูทขึ้นคุมเป้าได้ง่ายมากขึ้นครับเรื่องของกริปจับเขาบอกว่ามีการเคลือบผิวนาโนโคตติ้งใหม่นะแต่โดยรวมแล้วก็รู้สึกว่าหนึบดีอ่ะคือมันหนึบมาตั้งนานอยู่แล้วอ่ะไม่ได้มีความลื่นตั้งแต่รุ่นเก่าแล้วเรื่องของสวิตช์ครับผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้มีพรีทาวเวลนิดนึงคือเวลากดไปมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่มันจะมีความยึกนิดนึงอ่ะก่อนกดอ่ะก่อนที่เราจะลงน้ำหนักลงไปอ่ะซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของงานประกอบข้างในที่ผมรู้สึกว่างานประกอบอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่อย่างว่าแหละด้วยความที่เขาต้องลดน้ำหนักให้มันเบาที่สุดอ่ะมันก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะขาดความแน่นหนาอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่าเป็นปัญหาร้ายแรงขนาดนั้นไหมไม่นะครับผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยสวิตช์คลิกครับตามข้อมูลเขาบอกว่าใช้เป็น ATK Custom Optical Switch นะครับซึ่งเขาก็เขียนไว้เลยว่าเป็น FE Switch นะครับตัวนี้ส่วนตัว encoder ใช้ของ TTC ครับขนาดแบตครับ300มิลลิแอมเท่ากับตัวเก่านะครับแล้วก็ด้วยความที่ MCU ประหยัดพลังงานนะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้300ชั่วโมงครับเหมือนเดิมนะครับ ATK Hub ครับผมก็รีวิวทุกคลิปนะครับเพราะว่ารีวิวเมาส์ของ ATK เยอะมากเหมือนเดิมรีแมปปุ่มนะครับมาโคร DPI สูงสุดอยู่ที่ 50,000 ครับ Performance ครับพุนเรทสูงสุดที่ 8,000 มีค่า3ค่าให้เลือกครับเหมือนเดิมนะครับย้อนไปดูคลิปเก่าๆแล้วกันนะหน้านี้เรื่องการเซตเซนเซอร์ครับ Motion Sync Light Correction Ripple นะครับแล้วก็ Ultra Long Range Mode คือเวลาแบบตัวรับอยู่ไกลๆนะครับก็จะช่วยเพิ่มความเข้มข้นของสัญญาณแต่ก็อาจจะกินแบตนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ DPI Quick Toggle ครับคือถ้าเกิดเราเปิดนะครับแล้วเรากด backward forward 2 ปุ่มเนี่ยครับกดค้างไว้3 วินะครับจะเป็นการสวิตช์ DPI คือเพิ่ม DPI นั่นเองนะครับกดไปเรื่อยๆเขาก็จะรันไปเรื่อยๆตามที่เราเซตไว้ครับอันนี้ครับตัวกัน Score View ลั่นนะครับเราสามารถมาติ๊กเปิดเพื่อเปิดค่าความหน่วงนะครับก็จะทำให้เวลาเราเผลอไปคลิก Score View อ่ะมันก็จะไม่ลั่นเองครับตรงนี้ครับ Ripple Detent 11 ค่านะครับด้านนี้ครับ Sensor Rotation นะครับแล้วก็อีก2ฟังก์ชันที่เคยรีวิวไปนะครับแนะนำให้ไปดูคลิปเก่าๆดีกว่าผมรีวิวไว้ละเอียดมากนะครับแต่ก็ไม่ได้แนะนำให้เปิดนะFrame Rate สูงสุด 8,000 เหมือนเดิมครับความรู้สึกในการใช้งานครับคือ ATK ก็ยังคงความเป็น ATK ครับคือเขาทำเมาส์เรือธงให้มีราคาที่เราเอื้อมถึงได้อะปกติก็จะเมาส์ก็จะแบบ 4,000 5,000 พวกเมาส์แฟลกชิพทั้งหลายครับแต่ตัวนี้ราคาก็ถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรแน่นอนผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อทุกช่องทางไว้แล้วนะครับลองคลิกเข้าไปดูแล้วกันว่าเรามีโค้ดส่วนลดอะไรได้ราคาเท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้ผมซื้อผ่านหน้าเว็บอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับแล้วก็ได้ของแถมนะครับแล้วก็มีโค้ดส่วนลด PBDCH นะครับลดนิดเดียวครับแต่ก็ใส่ไปเถอะหลังจากการใช้งานจริงมาหลาย10ชั่วโมงครับผมสรุปได้ว่าเวอร์ชัน V3 เขาไม่ได้เปลี่ยนโลกแต่เป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในส่วนที่ V2 มันยังมีความบกพร่องอยู่มีความแบบยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ VT เป็นการเก็บข้อบกพร่องของรุ่นก่อนนะครับซึ่งเป็นการเก็บข้อบกพร่องที่ผมรู้สึกว่าพอใจแล้วก็เห็นด้วยกับที่เขาปรับต่างๆนะครับอย่างแรกที่มีการปรับปรุงก็คือเรื่องฟีดเมาส์คือผมชอบมากนะครับคือตัวเก่ามันก็ดีนะครับเพียงแต่ว่าตัวใหม่มันรู้สึกว่าตัวเมาส์มันมีความนิ่งขึ้นน่ะมีความเรียบเนียนมากขึ้นน่ะส่วนเรื่องของเซ็นเซอร์แล้วก็ตัวประมวลผลที่มีการเปลี่ยนแปลงให้แรงมากขึ้นถามว่าดีไหมแน่นอนมันดีอยู่แล้วดีกว่าตัวเก่าอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันส่งผลชัดเจนจนทำให้เราต้องเปลี่ยนไหมผมกลับรู้สึกว่าไม่จำเป็นคือถ้าเกิดใครมี V2 อยู่แล้วนะครับถามว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็น VT ไหมผมรู้สึกว่าถ้าเกิดพูดในเรื่องของเซ็นเซอร์นะเรื่องของการประมวลผลต่างๆผมรู้สึกว่าอาจจะแยกไม่ออกการเปลี่ยนแปลงนี้ผมไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันขนาดนั้นไม่นะครับผมไม่รู้สึกอย่างนั้นนะครับส่วนเรื่องของการปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์นะครับให้มีความยื่นมาด้านหน้ามากขึ้นอันนี้ผมมองว่าดีนะครับดีแต่ถามว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไหมก็ไม่ครับสรุปเลยดีกว่าถ้าเกิดใครมี V2 อยู่แล้วผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็น VT มันไม่ได้มีความแตกต่างชัดเจนมากขนาดนั้นแต่ผมกลับรู้สึกว่าด้วยความที่ ATK F1 อ่ะมันเป็นเมาส์ที่ราคาสำหรับผมนะรู้สึกว่ามันไม่ได้แรงเกินไปอ่ะมันเป็นราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายอ่ะการที่เรายอมจ่ายแล้วมันได้สิ่งที่มันดีกว่าเดิมมีการอัปเกรดที่ดีกว่าเดิมผมคิดว่าก็น่าคุ้มกับการลงทุนเหมือนกันนะเพราะว่าส่วนตัวนะผมมองว่าตัวนี้มันอาจจะเป็นเมาส์เล็กตัวจบราคาบัดเจ็ตเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับอยากหาของดีราคาถูกผมคิดว่า ATK F1 น่าสนใจมากก็ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหาเมาส์ไซส์เล็กสเปคเรือธงนะครับราคาบัดเจ็ตผมคิดว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับ
คือคนมือใหญ่จับได้ไหมจับได้ครับจับได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจับแบบคอกริปหรือพวกฟิงเกอร์ทิปผมแนะนำให้ลองจับดูนะครับมันน้ำหนักค่อนข้างเบาครับประมาณ40 กรัมถือว่าเบามากๆเลยแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนเรื่องของฟีดเมาส์เรื่องของตำแหน่งเซนเซอร์ผมคิดว่าสิ่งเนี้ยแม่งสำคัญกว่าเรื่องของ MCU กับเรื่องของเซนเซอร์อีกรู้สึกอย่างนั้นนะรู้สึกว่าสิ่งนี้มันอาจจะส่งผลต่อการเล่นของเรานะครับเพราะว่าเรื่องของเซนเซอร์กับ MCU ที่มันมีการอัปเกรดขึ้นเราอาจจะแยกไม่ออกแต่ฟีดเมาส์เปลี่ยนตำแหน่งเซนเซอร์เปลี่ยนสิ่งนี้เราอาจจะสัมผัสได้อาจจะแยกออกนะครับแต่ก็นั่นแหละเราอาศัยระยะเวลาในการปรับตัวได้อยู่แล้วนะครับถึงมันจะเปลี่ยนก็จริงนะครับแต่มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ต้องลองเองนะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงสิ่งนี้ต้องลองเองนะครับแล้วก็ในวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย ATK จะมีอะไรใหม่ๆเพียบเลยนะครับอย่างที่เริ่มพอมีภาพหลุดนะก็จะมี Clone OP1 นะครับแล้วก็จะมี Switch Magnetic ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องปกติของเมาส์จีแล้วแหละเพราะว่าหลายๆแบรนด์เริ่มทำแล้วนะครับแล้วก็ ATK ก็คิดว่าน่าจะทำเหมือนกันนะครับก็จะมีอะไรใหม่ๆให้เราเสียตังค์เพียบอีกแน่นอนนะครับเตรียมตังค์ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ผมมีคำถามสุดท้ายครับอันนี้อยากจะให้ช่วยมาคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะครับช่วยแสดงความเห็นหน่อยว่าเวิร์กหรือไม่เวิร์กนะครับถ้าเกิด ATK จะมี Official Shop ในไทยนะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อสินค้าของ ATK ได้ตามร้านคอมทั่วไปตามห้างต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถไปลองจับไปลองใช้งานดูว่าชอบไหมนะครับแล้วก็จะมีประกันศูนย์ไทยนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้จากหน้าร้านเลยหรือว่าถ้าเกิดสั่งออนไลน์ก็วันเดียวถึงนะครับเพื่อนๆจะตั้งตารอการมาของ ATK นี้ไหมนะครับยังไงช่วยแสดงความเห็นใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับAbout humanity.